มาเด้อครับพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันพี่น้องบ้าดใส่ไปละน้อยหนึ่งเนาะขอใส่อีกในจังหน่อยพี่น้องโอ้ยเอาให้สวงเอาให้มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะน้ำตกหมูน้ำข้นพี่น้องโอ้ยเส้นแซ่บๆกันพี่น้องไปลุยคนก่อนป๊าดพริกป่นพดโพคือเกาโอ้ใส่ตะบังลากับพริกหยวกยักษ์พี่น้องนี่อากาศร้อนเนาะไพ่ว่าอากาศหนาวร้อนสิตายหาอยู่นี่แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อไปครับคำเดียวรู้เรื่องป๊าดเผ็ดคักเป็นแน่จ้ะพี่น้องแซ่บๆกันเลยครับพี่น้องโอ้ห่อนจับปลาก็ได้อร่อย
พริกกระเลียงพริกกระเลียงสุดยอดกินแบบเป็นกระปวดไปเด้อพี่น้องเด้อ กินมาบนเดือนจะอยู่3-4 ตอนความจริงก็คือมันเผ็ดมากบางคนบอกให้เราซดน้ำอิ่มแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาลากันไปเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมในติดตามเลยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาลากันไปเพียงเท่านี้จ้าบ๊ายบาย